ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เมนูที่ได้รังสรรค์เอาไว้วันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วก็เป็นเมนูปลามีลังผัดเป็ดใส่ใบราหรือว่าใบยี่ราหรือว่าปลาดุกทะเลครับผม ครับ กลุ่มเม็ดเดี๋ยวผู้จะตักลองจิ้มมาเดี๋ยว ครับ กลุ่มเม็ดเขาอยากจิ้มไก่ไหมครับนะครับ เป็นไข่ปลาครับผม อีมา เป็นไข่ปลามีลังหรือว่าไข่ปลาดุกทะเลก็ว่าความมันนี่สุดยอดเลยนี่กลุ่มเม็ดทำไมมันเป็นประมาณยางมะตูม โอ้ต่อ คือลองตำกินกันเลยครับเราแกงเรื่องเหลืองตรงนี้ต้องแกงเรื่องเหลืองมันจะไม่มีความเก่า อันนั้นมันจะร่อยเวอร์ไปเลยนั่งกินเล่นเลยนะครับ อืม โอ้กินข้าวมั้งกินข้าว เขา มากินเนื้อมั้งกินเนื้อมั้ง เหนื่อยแล้วเราตรง คือเมนูนี่ทำไงกับ ทำไมวันนี้เราตรง ต้องราดน้ำแกงกับอันนี้ครับ เห็นไหมครับแต่ลองเห็นไหม เห็นกับ ใส่ใบด่างน้อยใส่ใบด่างหรือใบยี่ด่าง โอเคอีน่ารับประทานได้จริงๆคิวโอเค ชื่นจิ้มไปปลอมๆกันครับท่านผู้ชม ครับ ชื่นจิ้มกันไปปลอมกันครับท่านผู้ชมนะครับโอ้ต้องมามากกว่าอีกเจียว เอามาจาก ครับจะกินไหมมาแม่อันcây lừa tên mày bấm mày làm cây lừa tên mày bấm mày làm hả lừa ấy nát cây quanh nè โอเคจิ้มต่อ thế còn mày rù mày mà mau àอันนี้มันปลูกได้ทุกคนนะปลูกได้ไหม ครับ นี่เฮ้ย ครับ ตูตีเอาว่างไปเลยกันตูตีหน่อยแน่ ngày chứ mà cái mày เป็ดเนี่ยไม่อ่านกิน rồi đi ร้อยไม่เป็น ร้อยอันเดียว cây mình rồi cây นี่จ่ายด้วยนะ cây mình ใช่ครับ cây nào mà น้องตัว cái ใหญ่ mày cây มา nước rồi này để tắt cây mà chim ít เป็นcâyปลาดุกทะเลrồi กินเลยกินเลย กิน ไม่เป็ดเถอะเลยเม็ดใหม่กินอยากได้หลอนนะกิน ล่ะ นี่หนามยัง ยำนะ หนาม น้ำ นี่เป็นมั้งจับเลยนะได้ไหม แต่ว่ามันเผ็ดไปหน่อย เป็ดปิดเลยกับผมพอดีเลยไหมผมพอดีเลย แม่เป็ดเปรี้ยวเข้มเราเลย อ๋อ ด้วยอย่างนี้ เราจะชิมไปจนกว่าคลิปจะตัดนะครับ ครับผม เป็นปลื้มมั้งกับรสชาติ อร่อยครับ อะไรไหม อร่อย มั เว้ น ย ครับ ครับ พอข้าวรุ่งอ่ะลูกบ้านร้อยเว้ยอุ่นแรกนะมัน เป็นรายการใช่ไหมครับ เป็นรายการนี่อะไร ล่านี่เลิกกี่นาที เรือต้องมาที่ไหน โอ้ เก่งจังเลย มาโยม โอเค ปลามีออกลงกัน ครับ มาโยมครับได้มาเดี๋ยวผมมีตำรายการ ครับผม ครับ โอเค เลิกกี่นาทีครับ คุยไปเลยกับเรือ1 นาที นาทีก็เป็นผู้ชมก็ซับตะไคร้กันเหรอซับตะไคร้ต่างตีมอกอกาตาต่างหน้าตีมอกอกาตาต่างหน้า
โกเมดตีมอกอตาครับนะฝากติดตามกันได้ ให้ดังทั่วประเทศนะลูกนะโอ้ย แหม่เร็วไม่หยุด โอเค กับผมก็ถึงก็เทปนี้ก็เป็นเทปเบื้องหลังครับผม ครับ เบื้องหลังแบบสนุกสนานวันนี้ก็ทำอยู่ตรงคนผู้ช่วยตากลองอยู่บ้านวันนี้ก็เป็นรูมนาทีกาเกเท่าไหร่ครับผมตอนนี้ยอดจองถล่มตะไล ข้ามปีเลยครับยอดจองข้ามปีเลยเราก็ไม่เปิดแค่พอทุกเสาร์อาทิตย์ยอดจองข้ามปีเลยตอนนี้ก็เดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมท่านอยากจะจองก็ต้องจองลวงหน้านิดนึงนะ ครับ ตอนนี้ ต้องบอกมันเงินไว้ ก็ ครับผม พอตอนนี้ก็นัดไม่ทัดดีนะครับ ครับ ตรงได้น่าจะต้องทำเพิ่มอีกสัก4 หลัง อร่อยแล้ว ว่าตอนแรกไว้ทำหลังๆเดี๋ยวพอนะครับไว้นอนเล่นกันบักพวกเปิดกุ้งอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าตัวนี้ยอดจองเยอะเกิน ครับ ส่งเลยเหมื่อนเดียววานนะครับนะต้องทำเพิ่มจริงๆครับผม ครับ ก็ล่ากันไปเลยครับนะครับ ผมสวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี